ดี๋ยวไฟดับลิฟต์ค้างน้องบอกว่าได้กี่ลิฟต์นะผมว่าเนี่ยให้หนูดีจะปิดลิฟต์แล้วเพราะว่าสายไฟเดี๋ยวไปน่ากลัวมากนี่มันพายุหมุนนี่แต่ฝุ่นน่ะวิ่งมาแล้วมองไม่เห็น